ไปแล้วมีอะไรจะถามไหมทั้งสองท่านเลยที่จะไปพูดจะจากไป Yeah, I have one question. I want to hear his thoughts about that. Can you talk about the relationship between karma and pure consciousness? Karma and pure consciousness. เขาอยากจะถามความสัมพันธ์ระหว่างกรรมกับธาตุรู้ค่ะหลวงตาให้หลวงตาอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างกรรมและธาตุรู้ค่ะกรรมเนี่ยเป็นสังขารปรุงแต่งเมื่อจริงปรุงแต่งเมื่อยังหลงติดไปกับสังขารปรุงแต่งมันก็จะไปสร้างกรรมเป็นตัวเวลาขันธ์ห้าเนี่ยตายแล้วขันธ์ห้าตายแล้วมันจะไปสร้างกรรมเป็นกายโปร่งแสงเป็นตัวเป็นตนแล้วก็ต้องไปรับผลของกรรมดีและกรรมชั่วแล้วแต่ว่ากรรมใดที่จะให้ผลก่อนในขณะที่ตายแต่กรรมดีและกรรมชั่วที่ทำไว้ทุกภพชาติไม่ได้หายไปไหนยังอยู่ในสังขารปรุงแต่งที่ยึดถือเป็นตัวเป็นตนยึดถือจิตหรือใจเป็นตัวเราเป็นของเราอันนั้นเนี่ยกรรมก็จะให้ผลตลอดไปเมื่อไหร่เขาก็ถึงธรรมชาติเดิมแท้ที่ไม่เกิดไม่ดับพ้นจากสังขารแล้วกรรมทั้งหมดก็เข้าไม่ถึงธรรมชาติที่ไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ไม่เกิดไม่ดับเรียกว่านิพพานธรรมชาติที่ไม่ปรากฏอะไรในภาษาเรียกว่านิพพานหรือเขาเรียกว่าจิตหนึ่งหรือพุทธะหรือธรรมชาติที่บริสุทธิ์นั่นแหละกรรมเข้าไม่ถึงเพราะฉะนั้นเมื่อเขาไปพบใจที่เป็นหนึ่งแล้วอันนั้นเนี่ยกรรมเข้าไม่ถึงนะเวลาตายแล้วขันธ์ห้าตายแตกดับวิญญาณที่จะทราบเป็นตัวตนกายโปร่งแสงให้ต้องไปรับผลของกรรมก็ดับไปเหมือนเปลวไฟสิ้นเชื้อไม่ต้องไปรับผลกรรมไหนภพภูมิใดต่อไปไม่มีใครมาตามหาวิญญาณเจออีก So Luangta said the karma is a part of the mental formation that is created by clinging onto the self and have the action in the good things or the bad things. So when you hold on to the sense of self and do the action of the good things, it will create the good merit, right? But when you do the bad thing, it create the bad karma or the bad it create the bad karma. So if they still have the sense of self cling onto this thing in every moment of the life, it means when that person die, it will create a new spirit or the new spirit that have to reborn again and have to do this kind of action, the good things and the bad things all the time. It will be rebirth and rebirth and rebirth all the time. But if that one realizes that there is another nature that is the pure mind, it is the unbounded, it's eternal, it's not arise and cease, it's unconditioned by itself. If one realizes that and not hold on to the sense of self anymore, is that meaning all the mental formation cannot touch the pure mind? It's so separated by each nature. If that one, if the realization is this occur, it means when that person die, is no born again. Last part? Oh, you didn't listen. The last part. The last. ไม่ให้เขาพูดเอาใหม่ให้เขาพูดใหม่ she doesn't เขาไม่เข้าใจตรง เขาไม่เข้าใจตรงว่าแล้วตอนที่ตาย you mean when the person realized that there is no self and so no reborn again, right? Or yeah. You don't understand at this part, right? Yeah. More elaborate on this part. Either you or yeah. The last thing about how do you remove the karma? How karma disappears? That's what I didn't understand. How do we? Yeah. เขาถามอะไรนะเขาถามว่าจะทำให้กรรมมันจบไปได้ยังไงค่ะ remove the karma คือให้กรรมหายไปได้ยังไงค่ะกรรมไม่หายไปแต่มันในตัวตนของผู้รับกรรมไม่มีแล้วมันเลยไม่รู้จะให้ผลได้ยังไงเพราะว่าเมื่อมันสิ้นตัวตนผู้ยึดถือไอ้ตัวตนผู้ยึดถือไม่มีมันหายไปทุกปัจจุบันขณะไม่มีตัวตนไปยึดถือมันก็ให้ผลเฉพาะตอนที่ยังมีขันธ์ห้าอยู่แต่พอขันธ์ห้าตายแตกดับแล้วเนี่ยไอ้กรรมนั้นมันมีอยู่ไม่ได้หายไปแต่มันให้ไม่มีผู้รับผล
Luangta said that the karma always still exists, even you still have the 5 aggregates, because the karma will affect you sometimes with the body, sometimes with the mind. But if no sense of self, who hold on to those things, that is the way to free from suffering. So this is the way to not try to eliminate any karma, but the karma just arise because you still have the 5 aggregates. That no one who cling onto those karma. Yeah, that is a pure consciousness element. เพราะว่ากรรมมันก็คือมันก็ตกอยู่ในกฎเกณฑ์ธรรมชาติเหมือนกันคือกรรมเนี่ยการคิดการกระทำทำในฝ่ายบาปกรรมและฝ่ายบุญกุศลเนี่ยอันเนี้ยมันในทางโลกเนี่ยมันต้องมีผู้พิพากษาแต่ในทางธรรมเนี่ยคือทำให้ผลไปตามนั้นตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ยุติธรรมเพราะว่าเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติเลยไม่มีใครต้องพิพากษาคือผู้กระทำกรรมเช่นนี้ก็ผลของกรรมก็ให้ผลรอให้ผลแล้วแต่ว่าเหตุปัจจัยอะไรจะให้ผลก่อนกันกรรมดีและกรรมชั่วสลับกันไปแล้วแต่ว่าเราทำกรรมชั่วบ้างกรรมดีบ้างกรรมดีบ้างกรรมชั่วบ้างมันก็จะให้ผลไม่มีหายไปไหนอยู่มันเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติให้ผลทันทีรอให้ผลแล้วแต่ว่าเหตุปัจจัยใดให้เกิดผลก่อนวันนี้มันไม่ใช่ว่ามันไปค้างอยู่ตรงไหนแต่มันอยู่ในธรรมชาตินี่นะมันเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติเมื่อเราทำกรรมไว้มันก็ถูกบันทึกไว้ในจิตของเราที่ยังยึดถือเป็นตัวเป็นตนมันก็ถูกบันทึกไว้เหมือนกับว่าเรามีโทรศัพท์มือถือเรามีโทรศัพท์มือถือแล้วเรามีแอปหนึ่งที่ยังยึดถือเป็นตัวเป็นตนอยู่เป็นแอปที่บันทึกเวลาเราเล่นอะไรถ้าเทียบกับสมัยเนี้ยในร่างกายเราโครงร่างเนี่ยเปรียบเหมือนเป็นเครื่องโทรศัพท์แต่ภายในที่เรายึดถือเนี่ยยึดบ้านถือบ้านเนี่ยเป็นตัวเป็นตนในทุกปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีแอปหนึ่งที่บันทึกในโทรศัพท์นี้ว่าเราไปเล่นอะไรบ้างเล่นดู YouTube หรือว่าดูเฟซอะไรเนี่ยเราไปทำอะไรมันก็จะบันทึกไว้ในแอปเนี่ยมันก็บันทึกไว้ในความยึดถือเป็นตัวเป็นตนนี่แหละแต่เมื่อไหร่เนี่ยเขาเนี่ยในทุกปัจจุบันเขาสิ้นยึดถือเป็นตัวเป็นตนแอปเนี่ยมันก็ไม่มีแอปในโทรศัพท์ที่ว่าบันทึกการดูการพูดการคิดการพูดการกระทำในปัจจุบันก็ไม่มีถูกบันทึกเอาไว้เพราะว่าแอปเนี่ยมันเสียไปแล้วแต่เครื่องโทรศัพท์ยังไม่พังคือไอเนี่ยขันธ์ 5เขาเนี่ยยังไม่พังแต่ยังไม่พังเนี่ยเขาเล่นอะไรเขาดูอะไรไม่มีแอปบันทึกไว้เมื่อไหร่ที่ขันธ์ 5เขาเนี่ยมันแตกพังโทรศัพท์เนี่ยพังแต่แอปไม่มีบันทึกแล้วแอปมันก็หายไปด้วยเพราะมันหายไปตั้งแต่โทรศัพท์ไม่พังแล้วดังนั้นเวลาจะให้ผลกฎเกณฑ์ของธรรมชาติว่าทำดีหรือทำชั่วจะให้ผลไม่ได้เพราะว่าเครื่องโทรศัพท์ก็พังแล้วแอปก็หายไปเหมือนเปลวไฟสิ้นเชื้อไม่มีแล้ว So Luangta compare the karma with the notebook with the chip notebook the notebook with the chip our body is like a notebook compared to the notebook and our karma that we accumulated from the past life is in the chip. So the chip is a kind of hold on to the sense of self. So that we create the formation, the 5 aggregates is like a notebook. But in every notebook there is still have a chip. So those karma collected in those chips. So sometimes the good deeds give the effect to you, and sometimes the bad deeds give an effect to you. It will run like this automatically all the time. It is the law of the nature. It's not the kind of someone who have to give this effect to this body, but it's the law of the nature run by itself. Sometimes the good things affect, sometimes the bad karma affect. This is happen because of still have the sense of self. This means still have the chips that can collect all of karma that you have done in the past until this present moment. If still have a chip, it will run like this all the time in the future, in the past, now, and in the future. This is the law of the nature. But if we notice that if there is no sense of self, it's kind of no chip anymore. But still, if your body is still alive, it means notebook still there,
but no chip. So everything that just affect only the notebook. That there's no sense of self who hold on to anymore. So it's it just arise and happen to the five aggregates, but no sense of self hold on to those things. When the body or the notebook broke, that's it. Now you understand, right? Yes. If you still have something not clear in your mind, you can ask Luangta more. Maybe one follow-up question on I understand now when karma ceases to exist. In the current life, if we operate out of pure consciousness or out of this peacefulness is our foundation, the non-formation is there and we operate out of it, does this mean that your current actions that are forming out of the pure consciousness are more pure and more positive versus if you operate out of yourself, then it's more, the actions are more undefined, chaotic, and it might be good or bad, we don't know. Does it make sense, the question? ตรงนี้อาจจะต้อง clarify นิดนึงค่ะหลวงตาคือเหมือนเขารู้สึกว่าถ้าเราทุกปัจจุบันขณะนี้เป็นใจอยู่ด้วยใจเนี่ยมันคือเหมือนกับว่ามันเหมือนก็คือไม่หลงไปตามสังขารปรุงแต่งการที่ทำอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้ใจเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นไหมแต่ว่าการที่เราหลงไปกับสังขารปรุงแต่งมันเป็นการที่ทำให้ใจไม่บริสุทธิ์หรือเปล่าตอบแทนก็ได้ใจบริสุทธิ์มันเป็นสุดเป็นอมตะธาตุมันเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏเป็นความบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติไม่ใช่เราไปทำให้บริสุทธิ์แต่เวลาเราหลงไปมันเหมือนกับไปเป็นเอาเป็นเมฆมาบังเฉยๆมันเลยเป็นทุกข์อยู่ในก้อนเมฆแต่ใจเปรียบเหมือนท้องฟ้ามันก็เป็นท้องฟ้าส่วนนั้นแหละมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าท้องฟ้ามันจะไม่มีหรือจะมีหรือไม่มีมันไม่ได้เป็นความบริสุทธิ์ที่เราไปช่วยมันเป็นความเป็นธรรมชาติที่ใจเป็นธรรมชาติเดิมที่มันเป็นธรรมชาติเช่นนั้นอยู่แล้วเป็นความบริสุทธิ์โดยธรรมชาติแต่พอมีตัวเราปุ๊บมันก็มีรายการเป็นตัวเราเป็นทุกข์แต่ใจมันทุกข์ไม่ได้แต่พอเราเป็นทุกข์ปุ๊บเราก็เลยลืมใจไป So we put it this way, whether it's answer your question or not, let me put it this way. The pure mind, pure consciousness that we talk about is like sky, right? For whatever formation, it's just like a cloud. It's just a cloud in the last sky. It's not like the cloud can cover up all the sky. But when you can't see the sky, it's just because the perspective of a self that see through a cloud, so we cannot see the sky. That's it. The sky always be sky. It's like that. It doesn't touch. It's not like that. It's separate. So can I clarify more about your question a little bit, right? Because I think I missed a little bit point. So your question is all about that. Whatever you do or whatever is like come up in your mind. No, it's not the mind, it's the actions I'm talking about. The actions that cause karma in the end, right? So the actions that you apply, if they come from pure consciousness, are they... I think this relates to the idea of loving kindness, right? Because you can achieve loving kindness only out of pure consciousness. So that's kind of I think the same... The question is related to that. So the question is, if the action according to the pure mind, is that cause another karma or not, right? Another what? Dhamma? Your karma. Question is, if... is it like just the action by itself is more like pure, it's better than actions that do not come out of pure consciousness? Right. คือคำถามอย่างนี้เจ้าค่ะไอ้การกระทำต่างๆอะค่ะที่ออกมาจากเวลาที่ใจบริสุทธิ์หรือว่าการกระทำต่างๆที่เวลาใจสงบอะค่ะการกระทำต่างๆนั้นอะมันจะดีกว่าเวลาที่ออกมาจากความคิดหรือเวลาใจที่ไม่สงบใช่ไหมใช่เพราะว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่งเนี่ยมันปรุงแต่งออกมาจากธรรมชาติของไอ้ไม่เกิดดับหรือเรียกว่าธรรมชาติที่เรียกว่า pure mind ใจที่บริสุทธิ์มันเป็นสังขารที่ออกมาจากใจที่บริสุทธิ์มันเลย
สังขารเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ก่อให้เกิดทุกข์โทษภัยแก่ตัวเองและคนอื่นแต่ถ้ามันสังขารปรุงแต่งออกมาจากยึดถือเป็นตัวเป็นตนมันก็จะก่อให้เกิดทุกข์โทษภัยคือตัวเองก็เป็นเดือดร้อนและทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วยอันนี้เรียกว่ากรรมส่งผลทันทีเมื่อยึดถือเป็นตัวเป็นตน That's correct. Because you can notice that every formation, even if formation that arises from pure mind, like you say, love and kindness, when your mind get to calm stage, whatever you do is no harm. It tends to be like love and kindness, and in very positive way or neutral way. But on the other hand, when any information that arises from the sense of self, it always like cause suffering at the end, because it's whether like cause harm yourself or harm another is in that way. So by that, it cause another karma, so on. เขามาอยู่ที่เนี่ยหลายวัน5 วันเนาะ5-6 วันแล้วเขาก็จะสังเกตเห็นเองว่าคนไหนที่คิดพูดกระทำออกมาในทุกปัจจุบันที่ออกมาจากยึดถือด้วยความเข้าใจผิดหลงยึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตาตัวตนการคิดการพูดกับกระทำที่ออกมาเขาก็เป็นทุกข์ด้วยเขาแล้วก็เขาพูดออกมามันก็จะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าไม่น่าฟังบางทีก็ไปกระแทกพูดกระแทกกันทะเลาะกันแล้วก็มีอารมณ์ใส่กันเพราะว่าคนพูดก็มีอัตตาตัวตนพูดออกมาจากอัตตาตัวตนตัวเองก็ทุกข์แล้วก็เวลาพูดกับคนอื่นไปทำอะไรก็ทำให้คนอื่นเขาเป็นทุกข์ด้วยเลยมีการกระทบกันอยู่บ่อยๆแต่ถ้ามันคนไหนที่เขาถึงตึงใจที่บริสุทธิ์เป็นธรรมชาติแต่แท้แล้วเนี่ยเวลาเขาคิดพูดทำอะไรออกมามันร่มเย็นมันน่าฟังมันไม่ได้เบียดเบียนตัวเองทุกข์เดือดร้อนไม่เบียดเบียนคนอื่นทุกข์เดือดร้อนมันต่างกันเขาก็จะเห็นชัดว่าสังขารนี่ออกมาจากยึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตาตัวตนกับสังขารที่มันออกมาจากวิมุตติที่เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์มันต่างกัน So for instance that you can see sample by observing people here that you can feel about it the formation that one with the formation that come from one that's still stuck with the sense of self will come with like according to craving attaching something like that or striving to do something whatever they do it whether cause suffer to themselves or suffer to another and whatever like it cause not only suffering but cause like what's it called contradiction fight something like that to overall society that you can feel by yourself it's not come smoothly like the one that talk with a pure mind right that very very in a good way that very attack to pay attention to and you can feel love and kindness from them that's example that you can sense when observe here people here how they difference between those two เขาก็บอกว่าแต่ที่นี่คนก็ส่วนมากก็จะแบบมีความเมตตาอยู่แล้วเจ้าค่ะเวลีถ้าเขาเปลี่ยนไปวันที่เขามาด้วยอัตตาตัวตนมันก็จะเล่าร้อนแล้วก็เป็นทุกข์ครอบครัวก็จะไม่เป็นสุขไม่สงบร่มเย็นแต่ถ้ากลับไปแล้วเนี่ยทุกปัจจุบันเขาอยู่กับปัจจุบันขณะใจมันก็จะเป็นความบริสุทธิ์เองเพราะว่าปัจจุบันขณะมันคือจะไม่ก็ไม่หลงไปอดีตไม่หลงไปยึดอะไรในอดีตไม่หลงไปกังวลอะไรในอนาคตแล้วก็ในปัจจุบันขณะมันก็จะไม่ไปหลงยึดสิ่งใดไม่ส่งออกนอกไปหลงยึดสิ่งใดแล้วมันยึดตัวเองแล้วก็ไปยึดคนอื่นถ้ามันไม่อยู่กับปัจจุบันมันก็ต้องยึดตัวเองแล้วก็ไปยึดคนอื่นถ้ายึดเป็นตัวเราก็ต้องเอาตัวเราไปยึดสิ่งอื่นคนอื่นอันนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นทุกข์แล้วก็จะทำให้คนอื่นก็รู้สึกว่ามันอยู่ด้วยกันก็ไม่ได้สงบร่มเย็นแต่เวลาถ้าก็เป็นปัจจุบันขณะเนี่ยอยู่เป็นปัจจุบันขณะมันก็เป็นสังขารที่เกิดขึ้นมันก็เป็นสังขารที่ออกมาจากความบริสุทธิ์เองเพราะว่าปัจจุบันขณะมันไม่ได้ยึดอะไรเพราะฉะนั้นท่านที่กล่าวว่าอดีตเป็นธรรมเมาอนาคตเป็นธรรมเมาธรรมะธรรมโมมีแต่ปัจจุบันธรรมะธรรมโมมีแต่ปัจจุบันขณะ
ในปัจจุบันขณะรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ติดไม่ยึดสักอย่างนั่นคือใจแท้ใจบริสุทธิ์ก็เป็นนิพพานธาตุตลอดเวลาตลอดไปเพราะฉะนั้นปัจจุบันขณะมันจึงสำคัญมากอันถ้าเขาเป็นปัจจุบันขณะเนี่ยเขาไม่หลงปัจจุบันขณะแล้วก็ไม่ต้องพยายามจะรักษาปัจจุบันขณะถ้าเขาพยายามจะรักษามันก็เท่าไม่เป็นปัจจุบันขณะถ้าเขาเป็นปัจจุบันโดยธรรมชาติแล้วก็กลับไปไม่ว่าจะเป็นสามีเป็นลูกหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าที่ทำงานทั้งหมดเขาจะรู้ว่าเขาเปลี่ยนไปเขาจะสัมผัสได้ถึงการคิดการพูดการกระทำกิริยาการเนี่ยมันจะออกมาจากความร่มเย็นแล้วออกมาจากเมตตาเองปัจจุบันขณะใจจะเป็นเมตตาเอง So you can know from yourself that what one of your principle is how important is it. Stay with the present might seem simple, but it's very, very important. When you stay with the present, it means that your mind doesn't send out to any thought, doesn't send out to any thought in the past or in the future. It stay just at the present, right? So when your mind doesn't send out to anything, stay in the present, there is no attachment, right? When there is no attachment, any action, any information that comes in is from pure mind, and it's all about love and kindness. And when you interact to people around you, your family, your people at workplace, it acts with love and kindness. With your peaceful mind and with your act with love and kindness, it's the way to spreading love and kindness to all the energy, to the environment around you. Will change. And you can touch it, sense it by yourself, that people can feel that both you and environment and people surrounding you will change by being peaceful mind for you first. But in the other way around, if you back to the state, you might lose a grip and back to your old habit that you already learned. The result will turn in the other way, and you can experience this by yourself. สิ่งเหล่านี้ที่พูดมาทั้งหมดที่เขาถามมันจะสัมผัสได้ที่ใจรู้ได้ใจเขาเอง All the question and all the answer that you ask, you can experience this by yourself, by your heart, by the mind, the pure mind. คนที่หมกมุ่นแต่เรื่องตัวเองหมกมุ่นแต่เรื่องครอบครัวด้วยความรักด้วยความยึดมั่นถือมั่นความเมตตามันจะไม่มีเมตตาก็เป็นเมตตาที่มันออกมาจากอัตตาตัวตนมันไม่ใช่เป็นเมตตาที่ออกมาจากความบริสุทธิ์แต่ใจของคนที่มันไม่คับแคบมันกว้างขวางเองอัตโนมัติเพราะว่าใจเดิมใจแท้สุดเป็นอนันตจักรวาลมันมีเมตตาเองโดยไม่ต้องแซงเมตตาเป็นความเมตตาอยู่ในธรรมชาติที่บริสุทธิ์นั่นเองแต่ไม่ใช่ว่าความเมตตากับความบริสุทธิ์เนี่ยความเมตตามันเป็นความปรุงแต่งแต่มันเป็นความปรุงแต่งออกมาจากใจที่บริสุทธิ์ไม่ใช่ว่าความเมตตาเนี่ยมันเป็นปรุงแต่งแต่มันไม่ได้ในความบริสุทธิ์ไม่มีความปรุงแต่งแต่เพราะความบริสุทธิ์เนี่ยมันเลยเวลาพุ่งออกมาเนี่ยการคิดการพูดการทำมันเลยเป็นเมตตาเพราะใจเขาบริสุทธิ์เรียกว่าสังขารออกมาจากวิมุตติออกมาจากความบริสุทธิ์เวลาคิดพูดทำมันเลยเป็นความบริสุทธิ์มันเลยเป็นเมตตาอัตโนมัติเรียกว่าเมตตาอัปปมัญญาแต่ถ้าเห็นแก่ตัวคับแคบแม้แต่เขาจะเป็นคนเมตตาแซงเมตตายังไงมันไม่เมตตาออกมาจากใจเพราะว่าใจเขาไม่บริสุทธิ์ So we explain more about the love and kindness from the pure mind. The one that maybe act, the one with one with preoccupied with their own agenda, like family, obsessed with their own problem. It means that mind is get narrow. It's not you, not talking about you. It might get narrow because you're just obsessed with the problem of yourself. Maybe preoccupied with all the thought. When they act, they speak, they do everything. It's just the action come from not pure mind. So that, like we talk, that cause a lot of suffer to themselves and another. But when one doesn't be when one who's not like that, stay with the present
and not preoccupied with anything anymore. Whatever they talk, they do, it's come from love and kindness because their mind is like broad as wide as sky, right? Oneness, right. And all the kindness, love and kindness that come from, even it's just formation, right? Love and kindness still formation, right? But it's a formation that comes from pure mind. So the mind at that stage is like pure love and kindness so naturally. We don't have to like fake love and kindness to anyone. We don't like create it up, but it's come naturally just like that. The mind is in that stage. So everything that act, do, speak, whatever, soever, is come from pure mind. It's pure. That's called pure love and kindness. Effortless. อีกกรณีหนึ่งเมื่อเห็นง่ายๆเพราะว่าถ้าใจเรายังยึดมั่นถือมั่นในความเป็นทุกข์อยู่เนี่ยเราจะไปรักคนอื่นปรารถนาให้ทุกชีวิตไม่ว่ามนุษย์หรือไม่ใช่มนุษย์ในทั่วอนันตจักรวาลนี่เขาปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ก็เราจะเป็นทุกข์อยู่แต่ไปปรารถนาดีได้ใจเมตตาได้ใจปรารถนาให้ทุกชีวิตพ้นจากทุกข์มีทุกข์ให้พ้นจากทุกข์มีโศกให้พ้นจากโศกมีโรคให้พ้นจากโรคมีภัยพ้นจากภัยเนี่ยเราก็ยังทุกข์มากเลยเราจะแผ่ความปรารถนาดีไปให้แก่สรรพสัตว์ไม่ได้มันก็จะเป็นการหลอกลวงตัวเองและหลอกลวงคนอื่นเขาก็รับไม่ได้แล้วเพราะว่าเรามีแต่ความทุกข์อยู่เขาก็เห็นว่าเราเป็นทุกข์เราจะแผ่ปรารถนาให้เขาพ้นจากทุกข์พ้นจากโศกอะไรเนี่ยก็ทำไม่ได้เขาก็รู้เองเพราะฉะนั้นมันก็แผ่ไปแบบอะไรล่ะมันเป็นของไม่จริงมันไม่ได้แผ่ออกมาจากใจที่เป็นสัจธรรมที่เป็นของจริงธรรมชาติที่เป็นของจริงเมื่อใจมันถึงธรรมชาติที่เป็นของจริงเพียงหมายแล้วมันก็เป็นใจที่ไม่ทุกข์แล้วมันก็ปรารถนาให้ทุกท่านที่เป็นอวิชชาคือความไม่รู้มาก่อนเหมือนกันมาก่อนเราก็ไม่รู้ก็ปรารถนาให้ทั้งมนุษย์และไม่ใช่มนุษย์เทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคุปนคนทันที่เวียนว่ายตายเกิดที่ก็ยังเป็นอวิชชาปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์เหมือนกับให้รู้ธรรมเห็นธรรมเหมือนกับที่เราเนี่ยได้พบธรรมแท้ก็คือใจอันบริสุทธิ์นั่นเองหรือธาตุรู้อันบริสุทธิ์เนี่ยที่มันเป็นของกลางไม่ได้เป็นของใครเราก็ปรารถนาเช่นนี้อันนี้เลยเป็นเมตตาอัปปมัญญาไม่มีตัวตนของผู้เมตตาและไม่มีผู้รับผลประโยชน์ที่จะเอาประโยชน์เข้าหาตัวจากการเมตตาเป็นเมตตาแบบวันเว360องศาทั่วอนันตจักรวาลเพราะว่ามันออกมาจากใจที่บริสุทธิ์ปรารถนาให้เข้าสิ้นอวิชชาเหมือนกันมันตัวเองมันต้องสิ้นอวิชชาสิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนซะก่อนเป็นตัวเราของเราซะก่อนแล้วมันก็ความปรารถนาดีมันจะเกิดที่ออกมาจากใจที่บริสุทธิ์เอง The one that's still suffering, the one that's still attached to whatever grief or still not overcome the formation or not overcome the thought, they still suffer. I think this thing we can know by ourselves that when we suffer, we cannot spread love and kindness to anyone else, right? But even if we act like we're spreading love and kindness, it's all about faking, right? It uses so much effort to do that. Because one that's not in peace or not in love and kindness enough cannot like dedicate love and kindness to anyone else. It's like that. But one with peaceful mind and with the effortless love and kindness that come naturally, it's like how they dedicate love and kindness to all the realms, all the being, is so naturally. Because when it is peaceful, it's like connect to the oneness, right? With that love and kindness, it goes through all the realms. It's indiscriminatory, so you don't discriminate right. between like people or creatures, or it's just everywhere. I think that's the test right. for me, like on understanding whether, I'm loving and kind. It has to be not to only the people I like. It has to be to everyone. Right. Is that what Luangta mentioned about unconditioned love and kindness to every beings under the pure mind? That's all beings, not in the beings that we can see that we cannot see as well. It's just like that unconditioned love and kindness that come from pure mind. Maybe add some information for you because Luangta mentioned about that when you realize the pure mind already,
it's been like you know that it's so different from before you realize the pure mind. So that's why when you realize it, and it makes you in peaceful state. So you would like to share all of this experience, all of the knowledge that you can reach a pure mind to other peoples or other beings as well. So the loving kindness will come from your heart because you realize it by yourself already and would like to share this experience to other beings. A little bit detail more. In a nutshell, love and kindness is not like I spread love to you. It's not like that. It's just the way that you stay in present. The mind get to the stage of love and kindness automatically. The nature is like that. So it's the other way around of what we understand earlier, right? อาจารย์มาร์คมีอะไรไหมไม่ได้ไปทีเดียวกันเลยไม่ใช่หมายถึงว่าท่านมีอะไรไหมสำหรับท่านนี่ก็ปัญหาเขาจบแล้วจบไหมจบเลยเนาะปัญหาเขามีอะไรไหมเวลานี่ขออาจารย์มาร์คมีอะไรไหมไม่มีเหมือนกันเคลียร์หมดแล้วทุกท่านก็เคลียร์หมดแล้วดีแล้วเขาก็เข้าใจสัจธรรมที่แท้จริงเวลากลับไปจะได้เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเพราะว่าไปบอกพระสัทธรรมเราไม่ได้เป็นหน้าที่อะไรไปบอกว่าพระสัทธรรมที่แท้จริงพระเจ้าตรัสรู้พระสัทธรรมนี่ไม่ได้ของใครไปบอกว่าพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรแล้วถ้าเราปฏิบัติได้ตามคำสอนพระเจ้าเราก็จะตรัสรู้ธรรมเดียวกันคือสัจธรรมเดียวกันคือธรรมชาติที่บริสุทธิ์ที่เป็นเพียวไม้ไม่ได้เป็นของใครไม่ได้เป็นของเราหรือของใครไม่ได้เป็นของพุทธเจ้าพระประเจกพระเจ้าหรือพระอรหันต์องค์ใดองค์หนึ่งมันเป็นธรรมชาติธาตุรู้เป็นธรรมที่บริสุทธิ์เป็นธรรมชาติเป็นธาตุรู้ตามธรรมชาติทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงความจริงอันนี้ได้